สวัสดีครัสวัสดีบครัสวัสดีครับบยินดีต้อนรับเพื่อนเข้าสู่ช anel แฟนบอยมาจ้าทุกคนเรามารีแคปอีพีที่เจ็ดกันนะครับของมิสคิวมังงะสั่งตายจ้ามาแล้วเจรจาหูยสนุกมากสนุกและเสียวสันหลังเหนื่อยในอ่ะอีพีช่วยนี้ช่วยต้องจ่ายค่าทำขวัญหลังวาบก่อนได้ไหมคะถูกต้องค่ะตรงนี้เลยค่ะค่าทำขวัญคือผีเดินผ่านอ่ะฉันบอกเลยคือหูวันวายบแบบโอ้โหคือว่าอ่ะจริงอีซีนนั้นโอ้โหเหมือนหนังผีอะเหมือนดูหนังผีกำลังดูหนังผีอ่ะใจหายแวบเลยเนาะมันไม่ได้ใจหายอ่ะป้ามันหลังแบบวุบขึ้นมันวูมาทุกอย่างมันเย็นบหลังอ่ะวาบมันเย็นวาบขึ้นไปเลยมันผมเย็นว่าบมันไม่ใช่ใจหายมันรู้สึกแบบหลังกลางหลังนี่วุบขึ้นมาเลยอ่ะเหมือนมันอยู่ๆมันก็ลมลมเป่ากลางหลังอ่ะโอ้ยขนลุกอ่ะคือขนสันหลังวาบอ่ะอ่ะเอาแม่งงี้เอางี้เอางี้ ป้าเชื่อว่าดูอีพีนี้แล้วเนี่ยทุกคนมีทฤษฎีหรือมีความเชื่อมโยงอะไรในหัวป้าจะถามทีละคนก่อนจะให้อธิบายคิดว่าใครคือฆาตกรในครอสเจ๊จุกค่ะหมายถึงเป็นฆาตกรที่ลงมือทำเลยใช่หรือเป็นใครมาสเตอร์มายด์ใครใครคือลาสบอสใครคือเนคแน่อร์สไงนอนค่ะใครเจ๊จุกคือใครคือในครอสใครคือเออในครอสป้าก็ถามว่าใครคือเนคอร์ส อืมในคอร์สคือคนทุบใช่ไหมเอาที่เจ๊จุกตีความถ้าถามว่าในครอสคือใครถ้าถามว่าเนี่ยน่าว่าในคอร์สอะฉันมองว่าไม่ได้เป็นคนแค่คนเดียวมันคือคนหลายคนอืมโดยที่มีมาสเตอร์มายด์เลยคือคุณอาคุณอาโอเคคุณอาเนี่ยตัวยอดเลยตัวยอดอ่าเลยเดี๋ยวจะแล้วก็ให้เจ๊จุกอธิบายเจ๊จุกตอบว่าคุณอาอ่าก่อนนะคุณลุงอานี่คือคิดว่าใครตัวยอด ลุงลุงใครคือตั้งแต่เนครอสลุงดูมาถึงอีพีนี้อืมตอนแรกมันกลับไปกลับมาเนาะพอมาอีพีนี้ก็กลับมาอีกแล้วอีกคนอืมที่สงสัยตั้งแต่ดูเทรลเลอร์ก็คือพี่ทันพี่ธันพี่ธันลุงแอบโอเคกลับมาคิดว่าเป็นพี่ทันขึ้นมาอีกแล้วก็คือเนครอสอืมโอเคเจกล่ะเจกก่อนหน้านี้ก็รู้สึกเหมือนเจ๊จุกแต่อืมอีพีนี้เนี่ยพอมันเห็นร่างซ้อนที่อยู่ในนั้นนะมันอืมแอบรู้สึกว่าเคมีโอกาสสูงแล้วว่าอ่มันคือการ า DID แล้วไปทำอะไรโดยที่ตัวเอง lost memory อ่ะเจกมองว่าเคคือเนครอสเออ 3 คน3 ชื่อเลยนะ ป้าป้าล่ะล่ะอย่าบอกนะว่าแพรวไม่ค่ะป้าจะบอกว่าป้าเป็นแฟนตีแล้วแรงมาก ป้าเนี่ยยังไม่มีทฤษฎีชัดเจนแต่ป้ารู้สึกว่านบมีส่วนเกี่ยวข้องกับอืมไม่คือสิไม่สิป้าต้องตอบคำป้าถามต้องตอบมาก่อนว่าคำถามใครคือของตัวเนคอเองค่ะสเออ อ๋อคำถามค ตอบำคำถามคำถามของตัวเองค่ะ คำถามของตัวเองใช่ไหมกันป้าตอบนบคือเนครอสอืมอืโอ้ม4 คน4 ทฤษฎีเลยฉีจ้ากเหรอฉีเออกเหรอสี่ทฤษฎีเลยมันฉีกแต่มันใกล้เคียงมันเป็นบันไดไปเรื่อยๆpossibility มันมีอืมป้าอืมจะไปเปิดประตูทำไมมันประตูเป็นปิดไม่สนิท วายมันหลอีกแป๊บอย่าอกหลอนเปิดให้ใครนะป้าคะกลัวป้ากลัวว่าใครจะเดินเข้ามาเหรอ ใช่หลอนไปหมดแล้วตอนเนี้ยอะไรก็ไม่เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเราจะเริ่มอ่าอ่า ป้ามีคนใครเคาะประตูแล้วป้าต้องไปส่องก่อนอ๋อนะไม่ค่ะฝนตกค่ะประตูบวมค่ะเวลาดันแล้วไม่ค่อยสนิทอืมมาเราอยากได้อยากอยากเอาที่ดีใครก่อนฉันได้หมดลุงลุงก่อนแล้วฉันก่อนก็ได้กันถ้างั้นโอเคลุงก่อน ลุงก่อนลงลุงพูดก่อนคือพี่มาดูมันจนถึงอีพีนี้ลุงถึงคิดว่าเป็นพี่ทันกลับมาเนี่ยก็คือด้วยจังหวะตอนที่นางสัมภาษณ์เคอืมที่นางบอกว่นางมีต้นฉบับของเนครอสเนี่ยทั้งหมดทุกตอนถึงตอนล่าสุดเนาะที่เคเขียนไว้อืมแล้วนางก็ให้ไปหมดเลยทุกตอนที่นางมีซึ่งนางพูดประโยคนึงที่นางพูดกับเคบอกว่าผมอยากให้คุณมาเขียนเรื่องนี้ต่อ อืมอืมลุงเลยกลับไปแอบฉุกคิดขึ้นมาว่าเอ้ยหรือว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีมังงะเรื่องนี้อืมเนครอสในชีวิตจริงอ่ะ
ก็คือทันน่ะ นางจะทำเรื่องไม่ได้แบบนี้ไม่ต่อไปไม่ได้แล้ว เพราะว่าอืมนางจะหยุดที่ตรงนี้ไงนางจะหยุดแค่ที่ตอนลุงอืไม่รู้ว่าตอนม25เป็นตอนสุดท้ายหรือเปล่านะหมายถึงต้นฉบับที่นางมีอ่ะ อืม แต่คือลุงเลยคิดว่านางจะทำต่อไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีคนต้นเรื่องคือเคอะไรเงี้ยอืแล้วประเด็นคืมอนางรู้มาตลอดเลยว่าเคคือในคลอสคนเขียนน่ะอืมนางไม่ใช่ไม่รู้นะอย่างที่เราบอกว่าตอนที่นางไปถามแพรวอ่ะอืมคือนางนางรู้อยู่แล้วรู้แล้วนะว่าเคคือในคอร์สเอ้ยไม่ใช่คือในคอร์สมิคือมิสเตอร์สเตอร์คิวคิวอืมมิสเตอร์คิวถูกต้องคือนางรู้อยู่แล้วลุงเลยคิดว่าเอ้ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงขึ้นมานะพอมาดูอีพีนี้ปุ๊บด้วยรูปประโยคนั้นว่าอยากให้คุณเขียนต่อ เพราะฉะนั้นลุงมองว่าทันคือคนทุบด้วยถูกไหมลุงคิดว่าคนทุบอ่ะน่าจะมีมากกว่าหนึ่งอืมแต่ว่าคนที่ควบคุมอยู่เบื้องหลังคือเนครอสอ่ะคือลุงคิดว่าน่าจะเป็นพี่ทันซึ่งพี่ทันก็อาจจะเป็นหนึ่งในเหยื่อที่โดนเรื่องคดีไทยอินเวสท์เมนต์นั่นนะมาด้วยกันเหมือนกันอืก็มคือเพราะทุกคนที่อยู่ในวงจรเนี้ยไม่ว่าจะเป็นฆาตกรหรือว่าเป็นเหยื่อที่โดนฆ่าเนาะก็คืออยู่ในวงจรของไทยอินเวสท์เมนต์นี้หมดอืมตั้งแต่ไอคนที่โดนจับไปแล้วหนึ่งคนนั้นเนาะ อืม คนนั้นก็คือเหยื่อหนึ่งเหยื่อเป็นลูกของเหยื่อหนึ่งคนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอืมซึ่งพอลุงก็เลยคิดว่าพอคนพวกเนี้ยมันน่าจะมาร่วมกระบวนการกันอ่ะจริงๆแล้วคือทุกคนในที่นี้คือลูกเหยื่อทั้งนั้นเออลูกเหยื่อทั้งนั้นอืแม้กระทั่งมเคเองก็เป็นลูกของเหยื่ออืมเคก็อืมคือลูกของเหยื่อจริงๆแล้วตีเองอาจจะเป็นลูกของเหยื่อก็ได้นะลูกแพะอ่ะลุงก็เลยคิดว่าน่าจะใช่อาจจะคือนางไม่ได้เป็นลูกแพะนะตีอ่ะเพราะว่าอืพ่อนางมคืออะไรนะตำรในวจน้ำดีตำรวจตำรวจน้ำดีแต่อาจจะโดนเขาเรียกอะไรนะ โดนอานี่แหละโดนใส่ร้ายคือคนร้ายทั้งหมดทั้งมวลของคดีไทยอินเวสท์เมนต์น่ะลุงว่าน่าจะเป็นอานางอ่ะผบตรนี่แหละตัวร้ายตัวอาจริงอืมนางอ่ะน่าจะเป็นคนที่ทำให้เกิดลูกหลานของเหยื่อเหล่าเนี้ยที่กลายเป็นเนครอสกันมาเนี่ยอืมอืมฉันน่ะมีความใกล้เคียงลุงอ่ะแต่ไปที่เจะจุกก่อนฉันมองมีว่าอะไรนะคือมีใครจะดีตัวยอดเฟนต์ลุงไหมมีใครจะดีเฟนต์ลุงไหมเอ้ยมันไม่ใกล้ต้องดีเฟเคียงเหมือนนต์หรอกคือปลามันเป็นมุมอ่ะอืมคิดว่าใกล้เคียงเหมือนปลาอืมฉันน่ะมองว่าคุณอาเนี่ยคือตัวยอดตัวยอืมอดที่เป็นตัวยอดตั้งแต่คดีไทยอินเวสท์เมนต์ละอืมแล้วเหมือนประมาณว่าจะทำให้แก๊งของนางเองเนี่ยรอดพ้นนางก็ต้องหาเหยื่อถูกไหมอืมหาแพะเพราะฉะนั้นแพะก็คือพ่อของคุณพ่อตำรวจพ่อของแก๊งของพัด พวกนั้นพ่อของพัดอืมแก๊งเด็พ่อของกๆเหล่านั้นแก๊งเด็กนั้นก็เป็นเหยื่อที่โดนแบบว่าเนี่ยเป็นคนทำจริงอืมๆแล้วก็จากพ่อของพัดจริงๆแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้อยากจะแบบอืมอืมเรียกว่ายังไงนะไม่ได้อยากจะทำให้คดีออกมาเป็นรูปแบบนี้อืมแต่ด้วยการชักโยงใยของคุณอาอะไรประมาณอย่างนี้ยแหละที่มันทำให้พ่อเป็นของพัดกลายมากเป็นแพะคือด้วยเหมือนกันเป็นหมากเป็นแพะเหมือนกันที่ต้องรับเจ๊ไปเจ๊กำลังพูดว่าตอนเนี้ยกิตติเนี่ยก็คือภาพของคุณอาเมื่อก่อนถูกไหมกิกิตก็คือจติ บคดีได้ทำไงก็ได้ให้กูจบคดีให้ได้ใช่ใช่อืมวางแผนแบบอย่างนี้อืมเลยแต่ลุงอะดันแอบไปคิดว่าเขามีผลประโยชน์กับไทยอินเวสท์เมนต์ด้วยซ้ำคุณอาอืมอืมคือใช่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 คืออย่างนี้ต้องที่ออกมาเป็นแบบขอนั้นหนีบขอหนีบต่อจากตรงนี้แล้วกันว่าถ้าย้อนกลับไปเอ่อไทยอินณวันนั้นที่มีเรื่องไทยอินเวสเมนต์ผ่านจนถึงวันปัจจุบันเนี่ยไทอืมม์ไลน์มาประมาณกี่ปีก็ถ้าตั้งแต่ก็ตั้งแต่เคทัน8 ขวบก็น่าจะเคยี่แปสิบปีดขวบได้แปดแล้วขวบอ่ะยี่อ่าสิบอ่ะก็เกือบสิ่งที่มัน20แล้วล่ะสิ่งที่มันจะมีเรื่องหนึ่งคือไม่ว่าจะเป็นคุณอาหรือพ่อของตีก็แล้วไอ้ยพ่อของเอ่อ พาร์ทพัดก็แล้วแต่เคณ20 ปีที่แล้วตำแหอืน่งมมันแค่ไหนเพราะ20 ปีตำแหน่งทางตำรวจมันโตขึ้นไปเรื่อยๆณวันเนี้ยอืกำลังจะมเป็นผบตรผบตรแต่วันนั้นแฟลชกลับไปเนี่ยถ้าก็คือถามว่าคกิตติในดีใหญ่วันนี้ไงก็คดีคือกิตติในวันนี้คดีใหญ่นะประมาณนั้นเนี่ยถามว่าถ้าแค่ในรูปของการจัดการอย่างเดียว
มันไม่มันไม่อยู่ความรู้สึกนะ อืมอืมเพราะว่าเรานึกถึงแค่ตัวกิตติติดยังไงก็แล้วแต่โดยการจะโยนแพ้อะไรก็แล้วแต่ ถ้ามันไม่มีแบ็คมันทำแบบกิตติไม่ได้ อืลุงมอ่ะลุงอ่ะแอบนี่คือมุมคิดว่าคุณอาทำอ่ะเพราะว่าพี่ตัวเองอ่ะก็คือพ่อของพัดอ่ะตอนนั้นน่าจะเป็นผบปะไม่ผบก็รองอะไรสักอย่างอ่ะสมัยนั้นอ่ะ หรือไม่ก็ตัวเองก็มีแบ็คที่จะเหยียบหัวพี่เว้ยแล้วทีเนี้ยลุงก็เลยคิดว่าเขาถือว่าอันเนี้ยก็คือพี่น้องอ่ะน้องส่งอะไรมาก็เชื่อหมดอ่ะหรอือมปล่อยให้น้องทำอ่ะอะไรอ่าอย่างเงี้ยแล้วก็น้องก็เลยคืออยากจะป้ายไงอยากจะเขี่ยพี่ให้พ้นทาน้องก็เลยงคิดว่าเอ้ยกันกูทำยังไงก็ได้เพื่อให้ได้ผลงานชิ้นนี้ขึ้นมาใช่แล้วก็ตัวเอก็งก็ไต่เลยส่งเต้าขึ้นหลักฐานเท็จให้พี่ซึ่งพี่ก็ไว้ใจน้องไงเพราะเป็นอืมน้องตัวเองอ่ะสุดอืท้ายพี่ก็อื้อมฉาวถูกไหมล่ะทีใชนี้กลายเป็นว่า่พี่ก็เลยมีชะนักปักหลังไงส่วนตัวเองอืมก็รอดมาปิดคดีได้มีผลงานมีผลงานก็ขึ้นมาอาจจะได้เรื่อยๆจนตำแหน่งเป็นตำแหน่งขึ้นมาเลยทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยอืมจนทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนเนี้ยกำลังจะขึ้นเป็นผบตรปุ๊บเพราะฉะนั้นใครที่รู้เห็นมาทั้งหมดเก็บให้หมดเพราะว่าไม่งั้นมีเรื่องเสียหายไม่ได้อ่า ซึ่งพอพูดถึงอย่างเงี้ยที่ผ่านมาเนี่ยมันเลยทำให้ป้าเนี่ยมองว่าคุณอาจะไม่ใช่เนครอสคุณอากำลังจะเป็นเหยื่อคนสุดท้ายตัวใหญ่ที่สุดที่เนครอสต้องการเว้ยใช่ อันนี้อ่าลุงแอบคิดเหมือนป้านักมองอีกมุมอากรีอากรีลุงอะมองเหมือนป้าว่าลุงถึงบอกว่าเนคอร์จริงๆแล้วคืออาจจะไม่เขาเรียกอะไรนะเป็นเหยื่อของไทยอินเวสเมนต์น่ะที่อืมเป็นเหยื่อนะไม่ใช่ร่วมกระบวนการไทยอินเวสเมนต์นะคนที่โดอืนไทเอยอินเวสเมนต์อเล่นงานมาสมัยก่อนนะก็คือลูกเหยื่อทั้งหลายนี่แหละเวลาลูกเหยื่อเออเหยื่อในในเนคดีอ่ะคอร์อ่ะแล้วอืมเป้าหมายหลักของนางก็เป้าหมายตัวยอดของนางก็คือต้องเป็นคุณอาซึ่งมันอ่เลยทำให้ป้าาเนี่ยมองว่าตัวของนกเองอ่ะก็เป็นหนึ่งในลูก็ กเหยื่อเว้ยจริงอันเนี้ยแอบเห็นด้วยกับป้าว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงว่านบคือลูกของเหยื่อแล้วนบใช่อันนี้ก็มันก็เลเห็นด้วยยยอมช่วยเพราะว่าสิ่งที่เคทำมาคือศาสดาสิ่งที่ทุกสิ่งที่เนครอสทำมาคือมันกำลังล้างแค้นให้ครอบครัวนางด้วยเหมือนกันหรือไม่จริงๆแล้วคือส่วนตัวที่ป้าบอกว่านบเป็นเนครอสอะนบอาจจะเป็นคนปูทางทั้งหมดอะ ก็คือเอาเหมืไม่อนเหมือนรู้ไม่ประเห็นมาณว่าไม่ให้อืจับมได้คือนบทั้งหมดเป็นนางเก็บนางกวาดอ่ะก็คือหนึ่งนางเป็นผู้เข้าถึงข้อมูลวงในด้ถูวยกนางเป็นคสอนงเห็นไหมไวมากเลยที่ปลอดภัยที่สุดคือที่อันนี้ที่สุดอะไรนะที่อันตใชรายที่สุดคือที่ปลอ่ดอ่าภัยที่สุอ่าดเพราะฉะนั้นนางอยู่ตรงนั้นปุ๊บไม่มีใครอย่างนี้เลยแล้วนางโลโปรไฟล์เห็นป้านางโลโปรไฟล์มากคือลุงอ่ะคิดเหมือนกับป้าส่วนหนึ่งคือเป็นเหยื่อแต่ลุงไม่ได้คิดว่านบอะเป็นเนครอส อืมลุงอ่ะคิดว่าเป็นหนึ่งในเหยื่อที่แบบดีใจที่อีพวกนั้นตายห่าไปได้สักทีอ่ะอืก็คือเป็นลูมกเหยื่อก็เลยแบบยอมที่จะปัดปิดตาข้างหนึ่งอ่ะนึกออกไหมอืมอืมวันนี้มันอะไรแบบถึงเห็นได้ชัดถูกไหมล่ะเออเออโหวันวันเนี้ยนี้ปิดสองข้างที่เลยนะเห็นจากเหตุการณ์วันเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็คือตาข้างหนึ่งอ่ะปิดว่าเห็นเขาอีกข้างหนึ่งปิดว่าเขาจับมือกัน อืมคือกำลังฮอปเหรอ ใช่นกใช่ กำลังฮอปอยู่บ้าอย่างเงี้ยเหรอถ้าไม่เห็น BTS จะไม่รู้หรอก อ่ะทีนี้เจกมาเวทีเจกมาบอกว่าเคคือเนครอสค่ะคือมันจริงๆเอาจากสถานการณ์สิ่งที่เห็นเพราะว่าพอเวลามันเป็น อืม DID แล้วมันจำไม่ได้มันมีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นคือภาพมันก็สวนกันในอีพีที่ผ่านมาอยู่ดีว่าอืมอืมในจังหวะที่เหตุเกิดก็อยู่กับตีตลอดเวลาอืมถูกไหมแต่เพียงแต่ว่าคือถ้าถามว่ามาสเตอร์มายของการที่จะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นมาสเตอร์มายในการนำให้ทำแบบเนี้ยมันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปได้ อืมอืมเพราะว่ามันมีความชัดเจนจากคนอะไรนะชื่ออะไรนะที่โดนจับไปอ่ะที่โดนที่โดนจับไปคนชื่อเคอะไรวะเคนหรือว่าชื่ออะไรนะอะไรอะที่คือชื่อขึ้นนึกออกไหมด้วยตัวเคที่โดนเก็บไปแล้วใช่ไหมเออที่เขาไปจับโดนจับในวัดอ่ะชื่ออะไรนะอ๋อเออฮะที่อ๋อตายไปแล้วโดนที่มาเจอเก็บไปแล้วตุยในที่มาคุกไปแล้วเจอตรงไอ้นี่ไงที่คิมมาเจอตรงเออเออคิมที่มาเจออืมเห็นเวลาแล้วที่บอกไปเยี่ยมอ่ะแล้วเสร็จแล้วก็คือแบบคุยอืมกับมาสเตอร์มายเห็นไหมล่ะมันเป็นเท่าฐานหรืออะไรซึ่งแบบเฮ้ยคือสะเก็ดมันก็ ไฟเออมันคือเฮ้ยมันก็มีโอกาสของความการเป็นมาสเตอร์มายได้อยู่ดี
อืคือมวันนี้เขาเล่าเนาะว่ามันมีการเผาเกิดขึ้นกลิ่นของควันอะไรก็แล้วแต่เมันออคือประสบการณ์ตรงที่เคเจออ่ะเอเอออแต่เพียงแต่อันเนี้ยมันก็แอบรู้สึกเล็กๆได้ว่ามันอาจจะมีเป็นพาร์ทใดพาร์ทหนึ่งในลึกๆของเนครอสหรือเปล่าอืซึ่งมคนที่ออฟเซสกับเนครอสอะเราออฟเซสกับอะไรอะเราจำได้ทุกขั้นทุกตอนทุกวิธีการแม้กระทั่งทุกคำพูดอืมอืมอืมมันแอบมีความมันแอบมีความใดๆอยู่เรื่อแต่ว่างนั้นน่ะอย่างที่ลุงอ่ะมาคิดจนถึงตอนเนี้ยไอ้เรื่องสะเก็ดไฟอะไรพวกนั้นน่ะลุงก็เลยคิดว่าอืมมันอาจจะเป็นเนื้อเรื่องในมังงะไงก็อืมอันเนี้ยกำลังแอบรู้สึกสิ่งที่เล็กคิมมันพูดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะๆเป็นเนื้อเรื่องที่เคมันเขียนเข้าไปเพราะเคมันเขียนจากประสบการณ์ตัวเองหมดเลยไงอืมถูกเออฉันมีทฤษฎีหนึ่งที่อาจจะเสริมของลุงอืมอืมทันน่ะเป็นไปได้ทำไมไหมว่านานตอนสัมจังวะกว่าจะภาษณ์อ่ะมาเสริม พรุ่งทำไมนี้บอกนานสัมภาจังวะษณ์เสร็จแล้วอ่ะเออเอนางอสะกดจิตปะวะจำได้ไหมว่านางเคยใช้ปากกาแล้วจะสะกดจิตอ่ะอืมเอออืมแล้วนางก็เลยทำอะไรสักอย่างทำให้มันเกิดทริกเกอร์อะไรขึ้นมาทำให้มาเห็นภาพหลอนตั้งแต่ตอนเจอเห็นปะพอเจอเสร็จปุ๊บตอนแรกเราไม่รู้ว่าเขามีการสัมภาษณ์แล้วพอกลับห้องมาแล้วเป็นเลยอ่ะกลับบ้านมาคือส่วนตัวเอ่อนะเรามองว่าทันค่อนทันเนี่ยน่าจะรู้จักเคดีประมาณนึงแหละอาจจะตามเลยล่ะรู้จักคนหนึ่งนี้ดีมาในความอกอะไรเงี้ยอฟเซสอืเดาม ว่านะอืมทีเนี้ยวันเนี้ยชวนดูนิดนึงตอนแรกคิดคล้ายกับเจกเลยว่ามันมีคีย์เวิร์ดแล้วกูคือมึงคือกูอะไรเงี้ยตอนแรอืมกอะคิดว่าเคเป็นดีแต่ว่าพอมองจริงๆแล้วว่าเราคิดถึงอีกอย่างหนึ่งอันเนี้ยแอบคิดเฉยๆเนาะแอบคิดว่าเคอะเป็นสคิสโซฟรีเนียหรือเป็นจิตเภทมีหูแว่วปอ่าระสาทหลอน อืมอืมอืแล้วมตอนเนี้ยภาพที่ถ่ายทอดผ่านตัวละครเคอะเราไม่รู้เลยว่าเป็นภาพจริงหรือภาพที่เคโปรเจกต์เองเว้ย อืม อ่าภาพพ่อ possible ภาพพ่อภาพตัวเองเอในกระออันนั้นจกหรือภาพคิมในคุกอะเคโปรเจกต์เองหรือเปล่ายังไม่รู้เลยอ๋อทุกอย่างคือเป็นภาพหลอนไปเองอย่างนี้เป็นภาพที่เคโปรเจกต์เองอะไหมอัอืมนเนี้ยอันเนี้ยอันนี้เราคือไอ้คือคือภาพพ่ออะลุงว่าโปรคิดเอเจกต์เองงแน่ๆอืมอันนั้นอ่ะอันภาพในนั้นน่ะสร้าง กระจกภาพพ่ออะชัดเจนว่าโปรเจกต์เองถูกปะล่ะสร้างขึ้นอืมมาเองแน่อันนั้นน่ะลุงว่าลุงโดยเฉพาะภาพพ่อมันเห็นไหมที่ตอนเราเห็นว่านางอืมตกเก้าอี้ลงไปแล้วสลบเออ่ะอเอากล้องกลับมาพ่อก็คือยังอยู่ที่เดิมยังอยู่ท่าเดิมอะไรเงี้ยก็มันยิ่งตอกย้ำเข้าไปเลยว่าอันนั้นน่ะคือเป็นสิ่งที่นางคิดขึ้นมาเองแล้วยานางหมดด้วยไงอืมอืมมันเป็นอ๋ตอนที่ยาอนางหมดไงเหมือนป้ากำลังจะบอกว่าตอนที่เข้าไปเยี่ยมสมมติตอนที่เข้าไปเยี่ยมอย่างเงี้ยไอ้ที่คิมบอกว่าที่คิม ฉัน a อ g เ e เห็นสซีฟสเก็ตไฟหนักๆอ่ะนู่นนี่นั่นนี่คืออาจจะเป็นภาพของภาพของเคหลอนของเองที่เห็นของเคแต่จริงๆแล้วแพลวอาจจะเห็นว่าไม่ได้มีอะไรอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยอีกแบบหนึ่งแต่ว่าคือถ้าแพรวเห็นอีกแบบหนึ่งอะแพรวก็จะไม่เข้าไปอืแบบที่นี้ ที่โรงงานนั้นอืถูกปะได้ล่ะเลุออลุงก็เลยคิดว่านั่นน่าจะเป็นภาพจริงแหละ อืมแต่ไอ้แต่มันมีภาพพ่ออันหนึ่งนะน่าจะเป็นซึ่งสิ่งที่พ่ออ่ะนางจินตนาการเดาว่าเป็นขึ้นมาเองจงจินมาอืซึ่งพอมมีอันถ้าเป็นหนึ่งนะ ฮะอ่ะมีอันหนึ่งที่ซีรีส์พูดขึ้นมาแต่ยังไม่ได้เป็นจริงก็คืออืมอะไรนะ dissociation ที่ดิโซเซียชันบอกว่าแพที่แพรวลวอ่ะอืมอืมน่าจะเป็นแต่แพลวตื่นขึ้นมาก็ยังจำได้ทุกอย่างซีรีส์กำลังจะปูทางให้ว่าเฮ้ยตัวเคคือเป็น dissociation หรือเปล่าสกิสโซฟีเนียคือดิโซเซียชันเนี่ยมันเป็นหนึ่งในอาการเพราะฉะนั้นคนที่เป็นสกิสโซฟีเนียเองบางทีเขาก็มีดิโซเซียแหละ อืพูดไม่รู้เรื่องมคือเป็นคนที่พูดไม่รู้เรื่องพูดไม่ปฏิดปะต่ออย่างเงี้ยมันก็เป็นอยู่ในอาการอยู่แล้วแล้วก็คือแล้วก็จำไม่ได้อะไรคืออย่างเงี้ยเนาะจังหวะนั้เออนนะลุงคิดว่ามันเป็นแค่การเขาเรียกอะไรนะคาดการณ์ของหมออ่ะใชเขาเรียกอะไรอ่ะ่มันไม่ได้หมอ๋ออมันหมมันไม่ได้อไม่ได้ฟัจำเป็นว่านธงจะต้องเกิดอ่ะว่าเขาจะขึ้นจริงถูกไม่ได้ฟันธงว่าต้องมันมี เป็นอ่ะ possible เป็นมีถูกโอไหมล่ะกาสที่จะเป็นอะไรอย่างเงี้ยอ่าหมอก็แต่หมายถึงว่าแค่พูดไปแบบนั้นแต่บทพูดมาเพื่อให้เราแอบมีคำนี้อยู่ในหัวไงเอเอซึ่งอออเออซึ่งพอถ้าป้ามองไม่ผิดแล้วพอเรามองว่าเคมีความสกิสโซฟรีเนียอาจจะเป็นโรคหรืออาจจะเป็นเทรดก็แล้วแต่เนี่ยมันทำให้
เป็นไปได้ที่เวลาเห็นภาพอะไรมากๆแล้วแบบมันความจำมันลอสไปอ่ะอืมเพราะว่าณจังหวะที่เขามาอะไรเงี้ยมันอาจจะมาด้วยแบบเสียงในหัวเสียงในหูภาพไม่จริอ๋องหรือ เหมือนนี่ whatever ที่พามาเห็นภาพพ่อนี่นั่นมาแล้วก็พ่อพุ่งสั่งให้ไปเลยมาหรืออะไรเงี้ยนึกออกปะคือ อ่าคนนู้นสั่งแบบนั้นได้ยินเสียงในใจคนนี้พูดคนนั้นบรอดมายใส่ฉันอะไรเงี้ยแล้วพอมันมีสติขึ้นมาแล้วมันจำอะไรไม่ได้อ่ะแต่ตอนนั้นที่มันทำไปอะเพราะว่ามันมีคนสั่งให้มาสั่งให้ทำอะไรเงี้ยอืมอืมซึ่งเราคิดว่าจริงๆแล้วทันเนี่ยถ้าทันกดปากกาแล้วเอาเคอยู่อ่ะทันมีโอกาสเนาะที่จะมาสเตอร์มายเคได้อ่ะใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นมันก็จะไปเสริมเอสดีลงได้แต่ว่าแต่ว่าเอางี้แต่ว่าถ้าทันทำอย่างนั้นน่ะทันจะทำไปเพื่ออะไรในเมื่อคดีเนี้ยมันเหมือนกับกิตติจงใจให้เคมาเป็นแพะอืทันไม่มมีทางหลอกเคมาเป็นแพะอืมถูกปะอืมอันทันเนี้ยมันคือไม่มีทากิตติงออกอ่ะมันคือจงใจเอาเคมาเป็นแพะดังนั้นอ่ะใช่ คนที่จะหลอกให้เคมามันคืออีกิตติลุงเลยแอบคิดจงจินเอาว่าจังหวะที่นางไปเยี่ยมพ่อแล้วนางสลบอ่ะอีตำรวจพวกที่ตามอ่ะอาจจะรายงานแล้วไงเอาไปแล้วอีกิตติก็เข้าทางพอดีไงอืมยกไปเลยใช่แล้วก็ไปวางไว้ในที่เกิดเหตุเอาไปเลยวางไว้แล้วอันเนี้ยตื่นมาคิดเหมือนลุงตกใจเอา เออคือหยิบมาเพราะว่าลุงนางจัดอาจไปหมดจะอยู่ในมืแล้วไม้ออยู่แล้วเมยอะไรอย่างเงี้ยเลืออืมดเลือดที่อยู่ที่เสื้อคืออีกิกิตติติจัดฉาอะจัดฉากให้หมดกหมดเพราะลักษณะของถ้าเอาค้อนทุบจริงเนาะเลือดมันจะไม่มันอันนี้มันถูคือโศเลือดจะกป้าสเปลชยอ่ะถูกเออถูก โดนจับป้ายมากกว่าอันนั้นแล้วน่ะคือก็จัดฉากแน่นอนอันนั้นคือจัดฉากแน่นอนไม่ได้ในคอร์สเป็นคนทแล้วนบก็ส่งสิกแนลไปหาทางเอทันไงอำให้มาช่วยไปก่อนอืมจะได้ไม่โดนอ่ะจับเออเอะไรอย่างเงี้ยไอ้อออันนี้เห็นด้วยที่ตอนคุยโทรศัพท์ถูกไหมเรานี่เก่งจริงๆพี่เออชิงลุงยากกว่านี้ไหมเห็นด้วยขอยากกว่าแล้วก็นี้ได้ไหมครับทันน่ะที่ลุงบอกว่าทันน่ะต้องการให้เคอะวาดต่ออืมเพราะว่าเพื่อที่จะไปเก็บเก็บตัวคนได้ยอดคือคุณไปอาไงถูกไหมไปจนจบอ่ะอยากให้เขียนไปจนจบเพื่อที่จะได้ไปถึฉันงตัวยอดอ่ะฉันว่านางอ่ะต้องการจะเด็ดตัวยอดของคดีไทยอินเวสเมนต์ก็คือคุณอานั่นแหละนางก็เลยอืม ยังไม่มีแบบวิธีการว่าเอ๊ะตัวยอดเนี่ยจะต้องตุยยังไงนะก็เลยจะให้เคอะเขียนต่อนั่นแปลว่าบางทีอสุราก็ไม่ใช่ก็เคคือพี่ทันหรอกเป็นใครสักคนอาจจะเป็นทันก็ได้เป็นนลุงว่าอาจบก็ได้จะเป็นทันเป็นไม่เลยใครอาจก็ได้จะอย่างถูกไหมหนึ่งอ่ะจุกมิตรทฤษฎีอย่างหนึ่งที่นางอยากจะให้เคเขียนต่ออ่ะอืมเพราะว่าตัวนางเองไม่รู้ก็ได้ว่าตัวยอดคือใครนึกออกปะอืฉันว่าแต่นางนางอมีความยากจะรู้ฉลาดแต่นางอยากจะรู้อ่ะก็คืออ่ะนางอาจจะคิดว่าเคอ่ะรู้ว่าใครคือผู้อยู่เบื้องหลังสูงสุดอืแต่ฉันมกลับมองว่านางอ่ะรู้แต่ทุกอย่างว่านางรู้เพราะฉะนั้นนางเลยเป็นอสุราที่ให้ข้อมูลกับเคไปวาดรูปเพไม่ราะฉะนั้นตอนนี้หมายถึงว่านางรู้นางเหลือนางรู้แค่นั้นไงรู้แค่ข้อมูลที่อืม ให้ไปไงแต่หมายถึงว่าหลังจากเนี้ยนางไม่รู้หรอกหลังจากเนี้ยฉันว่านางก็รู้นางก็เลยจะแบบว่าจะให้วาดเหยื่อที่เป็นตำรวจคือตอนเนี้ยอหรือสุราอะไรแบบนี้เนี่ยอสุราจะต้องเจ็บปวดแบบเดียวกับที่เคเจ็บปวดเพราะเขาบอกแล้วว่าใช่อสุราคือภาพสะท้อนของเคแล้วก็จริงๆชอบเนาะชอบความที่แบบอสุราสะท้อนกระจกออกมาเป็นคำว่ายักษ์อะไรเงี้ย อืมอืมคือมันมีความแบบเจ๋งนะเขาเรียกอะไรมันมีความเท่ของบทมีความมีคเท่ของวามเท่ไดอะล็อกให้รู้สึกนะเฮ้ยเลยเหรอเพราะอันนี้ชวนคิดใครที่อ่านหนังสือเยอะๆมันเคยมีวรรณกรรมเล่มหนึ่งที่ใช้วิธีแบบเนี้ยในการสะท้อนกระจกอ่ะเราตั้งชื่อกับการสะท้อนกระจกอ่ะนึกออกไหมลอร์ดโวลเดอมอร์แฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์เพราะแฮร์รี่พอตเตอร์มีกระจกที่ชื่อว่าอะไรคะเจ๊กระจกอะไรวะจำไม่เอได้แล้วว่าริเซตกระจกชื่อเอริเซต ที่นางไปเห็นเจอเจอกระจกอะไรวะที่ชื่ออยู่ในกระเป๋ากระจกที่ชื่อกระจกไม่ใช่หินในกระกระเป๋าจกกระจกเอริเซตพอสะท้อนแล้วมันเห็นความปรารถนาในตัวใช่เอริเซใช่ใช่ตพอเขียนกลับมามันกลายเป็นคำว่า desire ที่แปลว่าความปรารถนาอันเนี้ยคือแบบอืมเดียวกันเลยอ่เนื่องามาพอเอาคำว่าเอริเซตมาสะท้อนมันจะเป็นคำว่า desire อืเอออืมมอืมอันเนี้ยเก๋มันมีความเก๋ในเชิงวรรณกรรมของมันอยู่
ประมาณนั้น ใดๆวันนี้แพลวเข็ดไหม เข็ด น่าจะเข็ดแล้วแหละค่ะ แต่ก็ไม่ คือ แน่ เอา หร ให้ อก ดีนะ อีตอน เอา อี ให้ ต ดี อน นะ ซีนสุดท้ายที่นางลืมตาขึ้นมาก็ไม่แน่หรอกอาจจะไปตามหาความจริงอีก ปริ โอ้ มขิดปะ ค่ะ วะ โอ้ น่าจะขิด เพราะ ลุ ว่าง มัน แอบ แก๊ คิดว่าลุงแอบคิดว่าซีรีส์ไม่น่าจะให้ขิดอ่ะ คือนางแก๊ ถ้า ส มัน ปิ้ ขิ ง ด ออ คื ก อมั มาน ทำร้ายจิตใจแพรวเกินอ่ะ มันดาร์กเกินเนาะ ลุง แต่ คิ ก็ ด ไม่ ว่า แน่ นี่แอบ หรอ ส่ว ก น มัน ตัว ดา นะ ร์กได้ อัน ไง นี้คือส่วนตัวนะลุงว่ามัน เอ ไม่น่า อ เขาไม่น่าจะให้ตุยอ่ะ น่าจะให้แบบว่าอาการหนักแล้วสักพักหนึ่งค่อยฟื้นอ่ะ แต่ ซีรี แต่ ส์แบ ถ้า บ ดูจากรีแอคชั่นที่เกิดขึ้นจากในสิ่งที่เราเห็นแล้วอะเจ๋งว่าบายบายว่ะ แต่ว่าแต่อาจจะรอดก็ได้เจ๋งเพราะว่าอยู่ อื ในมือหมอ ม เลยพอแก๊สปิ้งปุ๊บหมอก็แท็บแอนด์เชา ก็ แล้ว ปั๊ม ไม่ น่า เล ทัน ย อะไรอ น่า ย่างเงี้ จะ ย ปั๊ม คื เล อ ยอะไรเงี้ย คือลุงแอบคิดว่ามันไม่น่าจะทำให้ตุยจนถึงแบบดาร์กขนาดนั้นน่ะ อืม สำหรับแพรวหมายถึงสำหรับแพรวสำหรับตัวละครนี้อะลุงแอ ใช่ บคิด แต่ ว่า ว่าถ้าเกิด ให้ สม เห็ มุ น ติว่า ว่า ถ้า เพื่อนโคม่าขนาดนี้แหละแล้วเดี๋ยวสักพักนึงค่อยฟื้นขึ้นมา ถ้า สมมติถ้า ถ้า อ่ะ ถ้าตุยสมมุตินะ คือมันก็จะเป็นปมอีกหนึ่งปมใด ที่จะ ๆของ ทำให้ ก แพ อ ร ง ว นี้มา กลายเป็น มี เน ให้ ค แพ ร ร อส ว อีก ส่วนร่ ค วน กลาย ม เป็นเนคอสคนต่อไป อีกรอไป เนครอสภาค 2 เหรอ แพร เจ้าว จะแพร คื ว อ ไม่ใช่เห ท ยื่อของเน ายาท แพรว อั ไม่ น ใช่ นั้น เหยื่อของความอายุติธรรมค่ะแพรวคือเหยื่อของความ เรื่อง หา พวก ธรร ความ ม อ๋อ อันนี้ก็คือเราจะมีคุณยายวรนาถคลายตะขาบอีกทีหนึ่ง ไม่ค่ะตะขาบคนละตัวค่ะอยุติธรรมกับหาธรรมคนละเรื่องค่ะ ลุงแอบคิดว่าไม่น่าจะตาย ไม่น่าตาย อืม อืม แต่วันนี้สิ่งที่เลิศอีกอย่างหนึ่งก็คือความสัมพันธ์ของตัวละครของพัดกับเคเนาะมันดีมากเลยนะ เขาดีมาตั้ พั ง ด แต่ EP 1อะป้า คือพัดเป็นคนที่เชื่อเคหมดใจว่าเคไอ้ต้าของฉันเป็นคนเธอจ๋าเป็นคนดีอ่ะ เธอจ๋าไม่ได้ เธ ท อ ความรักทำให้คนตาบอดเนี่ยเธอ ถูก ถู เนี่ย ก เอาจริง ๆ นะ ถ้าเรามองแบบว่ามองในมุมไม่ใช่สาววายนะ มันคือความลับทำให้คนตาบอดจริง ำคือ ๆ มัน ข คื นาด อ ว่าเห็น ไม่ เขา มึงไม่หลับ เห็น หู ว่า หลับ เขา ตา ถือค้อนอยู่ในมือแท้ๆนะเลือดเต็มตัวด้วยซ้ำเอาจริง ๆ มันมีใครไม่คิดมั่งถ้าไปเจอครั้งแรก อื ใช ม ่ ถูกไหม ไม่ ในใจเขาก็ไม่เธอไม่ได้ท อื ำเธอเป็น ม ผู้บริสุทธิ์ อันนี้ มั คื น อ ไม่กับฉัน อันนี้คือคิดไว้ตั้งแต่เห็นเลยปุ๊บ ไม่มีแบบว่าอุ๊ยหยุดแกทำอะไรนู่นไม่ ไม่ มี มี เลย ตกใจเลยเคทำอะไรอ่ะ เฮ้ ไม่ ย มีต ไม่ กใจ มี ไม่มีอะไร คือเห็นปุ๊บต้ เธ อง อจ๋า พาห ไม่ นี ได้ท ต้อง ำพาหนีเลยพาหนีก่อน จัดฉากแน่นอน ไอเนี้ยโคตรไบ คือ แอด มื เล ด ย ขนาดนั้นยังดูออกด้วยนะว่าเป็นการจัดฉากมีนู่นนั่นนี่หล่นอยู่ตรงนั้นตรงนี้มีการจัดฉากหมด ยังไม่ทันด้วยดูที่เกิดเหตุเลยนะ แต่รู้แล้วว่าจัดฉาก เขาเก่งเขาเป็นตำรวจที่เก่งไงลุง เนี่ยเพราะความรักทำให้คนตาบอดไงเหมือนที่จุกว่า อืม ป้าก็ตาบอดนั่นแหละ ป้ารัก จ ตี ริง ๆ อันเนี้ย เห็น ความ ไหม รักทางคนตา เห็ บ น อด ไหม ของแท้ เห็นไหมล่ะ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดแล้วเป็นที่ประจักษ์เลยคือ คือ วันนี้ทุกคนเล่นดีทุก ดี ตัวละคร วันนี้เล่น มาก ดีมาก วันนี้ ย ต้อง อย ก ม สำหรับลุงต้องยกให้ดิว ดิวเอาออสการ์เล อุ้ ย ย วันเนี้ย ดิวเล่นแบ คือบ แบบ ว่า โอ้โห โอ้โห unexpected อะ ทั้งซีนหน้ากระจกแล้วก็ซีนที่ เอ คุยกับ อ พ่อตอนฟื้น เอ มา อ แบบ โอ้โห เลิศเลยอ่ะ อันนั้นน่ะคือเลิศอ่ะ เลิศเลยเลิศเลย เลิศหมดแล้วซีนที่หรือกูทำวะ เอ ซีนนั้นก็ยัง อ ดีเลยที่อยู่ๆหันมาแล้วก็หน้านิ่งเลยอ่ะ มั อั น น ก นั้ ลาน ย ก็ เป็น แอบ แบบ คิดไงว่า มันเหมือนกับฟลิปมาหรือเปล่า ด้วยความเคยดู DID เยอะ แล้วด้วย เออ แล้วด้วยความที่นางกินยา แสดงว่านางต้องรู้ว่าตัวเองป่วยเป็นอะไร เอ อื อ ม ถูก แล้วนางก็แบบหรือกูทำวะ เออ โหด มันมี มา ความ ก ไม่ มัน แน่ เป็น ใจ ไปได้ นะ มันมีความเป็นไปได้อย่างที่ป้าว่า เพราะว่าอีคนในกระจกมันก็ยังพูดเลยก็ให้มึงต้องให้กูออกมาจำได้ไหม ใช่ อันนี้คือเสียงป้าว่าไม่ เสีย ใช่ ง ใน ใน ดี หัว ป้าว่าสกิสโซฟีเนียเสียงในหัวสั่งเสียงในหัว บอกให้ สั่ง เชื่อ ว่า แบ ให้ บ กูเปลี่ยนเป็นคนนี้อย่างเงี้ยเหรอ ไม่สั่งให้มึงเชื่ออย่างนี้ สั่งให้มึงทำแบบนี้ มันจะเจอคนที่เป็นสกิสโซฟีเนียมากมายในเคสจริงที่แบบได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้เสียงพระเจ้าสั่งให้ฉันทำ แล้วคน DID มันมีแบบนี้ไหมป้าบอก แบบว่าให้ได้ยินว่าอีกบุคลิกหนึ่งบอก คื ให้ อ กู โด ออก ย มา ปกติคืออย่างนี้ลุง DID อ่ะตัวแมคคานิสเอาแมคคานิซึมของ DID ก่อนเนาะ DID แมคคานิซึมคือจะเปลี่ยนตัวออกมาเมื่อตัวตนหลักสู้ไม่ไหว แต่อันเนี้ย อื ตัว ม ตนหลักสู้
สู้ชิบหายแล้วมึงก็ไม่ออกมาอันเนี้ยก็เลยป้าเลยมองว่าไม่อ่น่าจะเป็น DID าไงอ่าโอเคก็คือจเข้าใจละริงๆจังหวะที่อาจจะเป็นจังหวะไหนก็แล้วแต่ที่เกิดอันตรายกับอีตัวหลักแล้วอีตัวอืนู้นมมันควรจะออกมาได้แล้วถูใช่กไหมแต่มันไม่อออ่ากมาแต่มันเป็นเสียงในหัวที่หลอนอยู่อ่ะอันนี้มันคืออ๋อแบบอันนี้มันคือสคิสโซฟีก็เนียจริงก็เออจริงก็จริงเพราะว่าเราเห็นหลายครั้งเนาะที่ตัวของเคอ่ะเผชิญสภาวะที่แบบไม่ไหวสุดๆอ้วกมั่งอะไรมั่งคือแบบอืมตั้งแต่ซีนอืมอืมแต่ก็ไม่นู้นนะเนาะออกมาสักทีซีนที่แต่ไม่ออกมานางทำยาหล่นที่อืมบันไดเออหนีไฟเอออะตรงนั้นนะแต่ไม่ออกมาเพราะฉะนั้นเอนะป้าเลยบอกว่าอไม่ใช่ DID เอออืก็เป็นไปได้มก็จริงของป้า อืมป้าเก่งนะป้าเรียนเก่งนะ ป้าเป็นหมอค่ะไม่ผิดค่ะคือป้าตอบใช่อย่างนี้ไม่ค่ะได้ก็ป้าก็ต้องพิจารณาใช่นะคะ ค่ะ ป้าจะไม่ถูกยึดมีใครชมไปเหรอจนป้าต้องชมตัวเองนะ ต้องยกตัว ถูเองกค่ะ จริงจริงเนาะเออแล้วก็เอาวันนี้ดิวเองก็เล่นดีฉากที่แบบอ๋อดูวิดีโอแล้วน้ำตาหยดแหไม่ใช่มกอะไรคือดิวค่ะทีดีค่ะค่ะดีดีถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนคนเดียวกันแต่เขาไม่ใช่คนคนเดียวกันค่ะป้า พอพูดชื่อผิดก็เขินเองเป็นไรเกิดอะไรกับฉันทีก็เล่นดีเล่นดีมากเล่นดีเล่นดีน้ำตาหยดแหมกฉันชอบซีนที่ตอนที่เคเอาการ์ตูนเนคอสมาให้อะอ๋อแล้วที่นางยืนคุยกันสองคนโอ้ยอันนั้นฉันชอบสายตานางมากเลยอ่ะนางมีสายตาความสลดความแบบละอายความอะไรอย่างเงี้ยที่นางบอที่แบบกว่านางไม่พ่อนางได้ทำต่อไปทแล้วำอะอะเหรอหรือยังเออไงด้วยอะใช่แต่เขาใช่ก็ไม่เชื่อที่นางบอกให้เอาไปให้ใครนะคุณตำรวจกิตที่เวลาตี้กิตตี้ยิ้มแล้วคิตตี้หน้าหมันไส้คิตตี้อะคเออนนี้ก็เล่นดีคิตตี้นะพอคิตตี้ ยิ้มแล้วเลวเลยอ่ะ คือคือเขาเอาจทำได้ยังไงริงๆนะอ่ะ ต้องยอมนะว่าเขาทำถึงนะตั้งแต่เข้าฉากมามีฉากไหนที่ไม่กรีดขี้หน้ามั้างวะ เลวด้วยรแค่อยยิ้มเราเห็นอ่ะไม่เขาทำได้ยังไงเนาะยิ้มแล้วแต่แย่คือเป็นคนเลยิ้มแบบวอ่ะอีเปรตอ่ะเขาใจะ คือคือตไม่แล้วมันอนเขาอยู่เฉยๆอ่ะเรายังดูเขาไม่ออกไม่ได้เนาะว่าจะเป็นคนดีหรือว่าเป็นคนชั่วแต่พอยิ้มปุ๊บคือมันไม่อีมีความดีห่าเลยเหลือเลยอ่ะพอเรายิ้มมาเออเออทุกซีนเลยนะที่แล้วคือเขายิ้มอ่ะมันไม่ใช่ชั่วใช่เฉยๆซัวมามันชั่วแล้วน่าหงุดหงิดเออคือทุกซีนเลยด้วยเวลายิ้มคือเลวอีนี่เหี้ยแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยคือต้องเบอร์นั้นอ่ะ จริง คือคือไม่ได้บายยิ้มแอบไม่ได้อย่างเงี้ยอะไรนะแต่คือเขาแสดงออกมาให้เราได้มาเห็นว่าเอาจริงๆนะคนเนี้ยยิ้มแบบมันไม่ใช่เนี้ยโดยปเป็นคนกติการดียิ้มพวกอ่ะนี้มันคือมีความจิตอยู่ในตัวนะเขาปกติมีใครก็ยิ้มแบบนี้มั้งวะแล้วมันยิ้มเหยอเอเออแล้วไปยิ้มยิ้มไม่ไปมากลายเป็นนี่เป็นเนคอร์สบอกว่าหน้าโรคจิตขนาดแล้วคือแล้วคือพอเป็นอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าพระแบบพี่พระเอกกูสู้ไม่ได้อ่ะเอออืมแพ้เขาแล้วเราหงุดตลอดเลยแล้วเราหงุดหงิดไงเพราะพี่พระเอกกูแพ้อ่ะไม่หรอกป้าเราอะหงุดหงิดแต่พระเอกเราไม่ได้หงุดหงิดไม่เห็น พระเอกเรา ต่จะต่อยอให้มันอยู่แล้วครับต่อให้มันยิ้มยังไงก็ไม่หงุดหงิดนะ อืม ถ้าไม่คุณอาพูดถึงเรื่องพ่ออืมกันมาปุ๊บนางเออไม่หงุดหงิดนะขคุณอานาดบอกว่าเคก็เล่นดียังไงเคก็กูอืมต้องสงสัยตรงนั้นนะนางก็ไม่เออ หงุดหงิดนะโจ๊กเกอร์อ่ะเออ อืมคุณอาก็เล่นดีคุณอาก็ยังเล่นเป็นคนดีอยู่นะต่อให้เราอะคิดไปเองว่าเขาร้ายแต่ถ้าดูจากการแสดงของเขาอะเขาคือคนดีนะเว้ย คือมันแสดงเป็นคนดีเกินเหตุ เส ดีแสร้งอ่ะฉันรู้มันดีคือเกินอ่ะวันเนี้ยมันดีจนไม่ที่ทำให้รู้มันดีสึกจนคือไปอัญเชิญพระไตรปิฎกได้อ่ะนึกออกปะ จริไม่ลุงงเป็นคนแต่วันเนี้ยการดีจนกระทั่งแต่มันมีประโยชน์หนึ่งอะก็รู้ใช่ปิไหมว่าจะติเขาปิดต้องทำอะไรอืมใช่ไม่ประโยคนั้นแหละเลยยิ่งทำให้ลุงคิดเออว่าอีนี่ทำให้รู้ว่าคือตัวย่อมึงอะแน่อืมที่บอกว่าๆมันมีโอกาสกิตไงติเขารู้ว่าจะต้องปิดคดีนี้ยังไงอ่ะแต่วิธีคือประโยคนี้ปุ๊บพูดอะอ้าวแล้วอีนี่อีกิตติมาจัดฉากเลยค่ะแต่ถึงว่าวิธีการพูดสายตาความสัตย์สะอ้านใช่ความสุภาพใช่ของเขาว่ามันแบบน้ำเสียงอะไรเป็นคนมีเมตตาตั้งแต่เราเห็นคุณอาอืมมากี่ซีนเราก็เห็นถึงความเมตตามาตลอดอือืมมแล้วมึงนบโดนกูหลก็เล่นดีอกแล้วแค่นั้นแหละอืนมบก็เล่นดีนีโอก็เล่นแบบใช่เออเลิศแล้วก็น้องน้องเคสิงห์ก็เลิศวัยเด็กน้องสิงห์ก็เล่นดีเควัยเด็กก็เล่นดีพ่อโอ้ก็เล่นยดีเมื่อกี้นี่บนโลขาดจับเนี้ยเซ็นสัญญาไว้เลยเคตอนเด็กอ่ะจริงน้องชื่ออะไรนะน้องเล่นมาหลายเรื่องแล้วนี่น้องเล่นดีมาเซ็นกสัญญาไว้เลยเล่นดิเป็นเทรนนีไว้เลยจริงพุ่งแรงแน่ๆคนเนี้ยเล่นดีมากหล่อด้วยจริงโอ้อ่ะไปดีหมดเลยอ่ะพ่อแม่เล่นดีหมดสุดยอดเล่นดีหมดจริงคุ้มค่ามากแล้วก็คือบางทีมันอาจจะมีอะไรแบบกระโดดบ้างไม่สมจริงบ้างแต่มันคืออย่าลืมนะมันคือมังงะมังงะแต่แอบคิดนิดนึงว่าใครเป็นคนช่วยเคออกมาจากบ้าน
เออ เพราะว่าตอนไฟไหม้อ่ะไฟมันไหม้เอาตอนไฟไหม้ ไฟมันไหม้ข้างนอกหมดแล้วไงนอกห้องน่ะนึกออกมาแล้อืวมันอยู่มชั้น 2อ่ะพ่อไม่รู้ว่ะไม่รู้ไงพ่อมันยังไม่อาจจะเกิดเล่าเดี๋ยวก็ต้องเล่าเปลี่ยนใจแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องเฉลยแล้วว่าใครเดี๋ยวช่วยแล้วต้องเล่าเดี๋ใครเป็นคนยวต้องเล่าไปเอาพ่อออกมาได้อ่ะพ่อถึงไม่โหตุยเออถ้าพ่อเปลี่ยนใจแล้วปล่อยแม่ตายนี่คือแบบแต่จริมันก็งเป็นไปได้นะมึงเพราะว่าก็เป็นไปได้เอาลูกภาพอีกก่อนเนี่ยภาพหลอนของเคคือพ่อบอกว่ามึงเกลียดกูใช่ไหมอ่ะถึงให้กูมึงขังติดอยู่ในกูไว้ในร่างนี้เออไม่เป็นไปนะมันได้นะทำไมถึงในหัวเคถึงพูดประโยคนี้ไงว่ามึงเกลียดกูใช่ไหมเคเพราะจเป็นอาจจะเห็นคนช่วยไงริงๆอ่ะพ่อมาเคเป็นคนช่วยแล้วเคเป็นคนลาปล่อยให้แม่กออกมาเหรอตุยไม่พ่ออ่ะอาจจะปล่อยแม่ตายแล้วมาช่วยลูกแล้วก็อาจจะโดนคือพอเห็นลูไม้กร้อหล่นงไงทับพอเห็ตุ้มนลูกร้องก็ทนไม่ไหวอย่างงี้ใช่ไหมใช่เออก็เลยยอมช่วยอะไรแบบนั้นแล้วลึกๆในใจเคอ่ะเกลียดพ่อแต่ศีลธรรมข่มไว้นึกออกไหม ไปใหญ่ไปโตมันไม่มันคือความเกลียดบุพการีและศีลธรรมข่มอ่ะมันเกิดขึ้นจริงแล้วมันเป็นอีกหนึ่งทริกเกอร์ทำให้คนเป็นโรคจิตเวทด้วยอ๋อก็เป็นไปได้นะเออเจ๊จุกเพราะว่าพ่อเป็นคนทำไงอืมอืมแล้วแม่ทำแล้วทีเนี้ยแม่ตุยด้วยแต่เอพ่อแล้วอพ่อคิดที่จะฆ่าเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เออเป็นไปได้อืก็มเป็นไปได้อย่างที่แต่ป้าว่าพอเขาเป็นพ่อไงพอเออเขาเป็นเพราะพ่อมาเลยคำว่าพ่อมันค้ำคออยู่ไงซูเปอร์อีโก้มาเลยข่มเอาไว้อะไรเงี้ยมันก็เกิดขึ้นได้เอางี้แล้วก็ยิ่งทำให้นางต้องกินพึ่งยาตลอดเวลาเหมือนที่ป้าตาว่าก็ได้ยอืมตายละขอโทษนะคะวันนี้เลคเชอร์เยอะอีกแล้วข้อมูลโอเวอร์โหลดหรือเปล่าไม่รู้ วิไม่รู้ชาการสแต่ตอนเนี้ยุดลุงจะโอเวอร์โหลดแล้วค่ะ ไปนอนทุกคนเนาะก็ ๆวันนี้ประมาณนี้แล้วกันทุกคน EP 7นะคะ EP หน้าขอยากกว่านี้อือหือฝึกค่สมองประละองปัญญาหน่อยปราค่กฏเฉลยมาะไม่ถูกเลยก็ไม่เป็นไร ไม่มีใครที่เราเดาอยู่ตรงนี้เลย ถูก ดิจิมอนฟุตปิ้นมีแต่ไม่เปิดไม่เป็เนไร ออ โอเคขอบคุณมากนะครับในการติดตามนะครับแล้วกลับมาเจอกันใน EP 8เนาะสำหรับวันนี้เรา4 คนขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครัสวัสดีบสวัสดีคครัรัสวัสดีครับบบาบายย